กอร์ เทเรคอฟ นายกเทศมนตรีเมืองคาคิฟโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่าเมื่อวันพฤหัสบดีเมืองคาคิฟทางตะวันออกของยูเครนถูกโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดจากรัสเซียทำให้มีผู้เสียชีวิต5รายและบาดเจ็บ9รายสำหรับคาคิฟเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ในยูเครนและอยู่ห่างจากชายแดนติดรัสเซียหลาย10 กิโลเมตรตกอยู่ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่กองทัพรัสเซียบุกโจมตีในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งในเดือนนี้รัสเซียเปิดปฏิบัติการรุกภาคพื้นดินในเมืองนี้อีกครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากองกำลังรัสเซียสามารถยึดดินแดนได้มากที่สุดในพื้นที่ทางตะวันออกขณะที่ยูเครนกำลังรอการสนับสนุนอาวุธจากสหรัฐและยุโรปเจ้าหน้าที่ระดับสูงภูมิภาคระบุว่าความก้าวหน้าของรัสเซียในคาคิฟทำให้ประชาชนราว 11,000 คนต้องอพยพนับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวถึงการโจมตีดังกล่าวว่าโหดร้ายและกล่าวว่าผู้ก่อการร้ายรัสเซียกำลังฉกฉวยโอกาสจากการที่ยูเครนไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศโจมตีเมืองต่างๆตามแนวชายแดนของยูเครนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตยูเครนกำลังเรียกร้องให้พันธมิตรส่งการป้องกันทางอากาศเพิ่มเติมและในสัปดาห์นี้ได้เสนอให้พันธมิตรตะวันตกยิงขีปนาวุธรัสเซียตกโดยใช้ระบบอาวุธที่ติดตั้งในประเทศของตัวเองขณะเดียวกันทางการรัสเซียเผยว่าการโจมตีของยูเครนในเมืองเบลโกรดที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนและในภูมิภาคโดเนสทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายและประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่ากองทัพรัสเซียเปิดฉากการโจมตีในคาคิฟเพื่อสร้างเขตกันชนที่จะปกป้องหมู่บ้านชายแดนรัสเซียจากการโจมตีของยูเครนและล่าสุดประธานาธิบดีปูตินลงนามกฤษฎีกาอนุญาตให้ยึดทรัพย์สินของสหรัฐในรัสเซียโดยภายใต้กฤษฎีกาดังกล่าวรัสเซียได้ระบุถึงกลไกในอนาคตที่จะยอมให้ความเสียหายใดๆที่เกิดจากสหรัฐได้รับการชดเชยด้วยทรัพย์สินที่เป็นของสหรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสหรัฐโดยรัฐบาลรัสเซียและธนาคารกลางจะได้รับอำนาจในการแสวงหาการชดเชยสำหรับความสูญเสียดังกล่าวผ่านทางศาลรัสเซียทั้งนี้กฤษฎีกาของปูตินให้เวลารัฐบาล4 เดือนในการเตรียมกรอบกฎหมายสำหรับกลไกดังกล่าวและส่งข้อเสนอที่เกี่ยวข้องให้รัฐสภาพิจารณาต่อไปสำหรับกฤษฎีกาดังกล่าวได้อนุญาตให้ริบทรัพย์สินของสหรัฐที่มาจากพลเมืองสหรัฐหรือผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศรัสเซียหรือผู้ที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่หรือสร้างผลกำไรส่วนใหญ่ในรัสเซียเพื่อจ่ายค่าชดเชยสำหรับทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกยึดทั้งนี้ศาลจะสามารถให้ค่าชดเชยในรูปแบบของทรัพย์สินที่มีอยู่จริงในรัสเซียหุ้นในธุรกิจที่จดทะเบียนในรัสเซียและสิทธิ์ในทรัพย์สินคณะกรรมการของรัฐจะรับผิดชอบในการรวบรวมรายชื่อผู้ที่อาจจะถูกกำหนดเป้าหมายเพื่อรับค่าชดเชยต่อไปก่อนหน้านี้รัฐบาลยูเครนพยายามเรียกร้องให้ผู้สนับสนุนชาติตะวันตกยึดทรัพย์สินอธิปไตยของรัสเซียซึ่งรัสเซียก็มีทรัพย์สินทางการเงินมูลค่า$300,000 ล้านสหรัฐที่ถูกระงับไม่นานหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 โดยการเรียกร้องนี้ยูเครนต้องการนำไปใช้เพื่อครอบคลุมความต้องการด้านทหารรวมถึงการบูรณะซ่อมแซมประเทศซึ่งสหรัฐก็สนับสนุนข้อเสนอนี้แต่กลุ่มประเทศในยุโรปได้คัดค้านด้วยความกังวลว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะผิดกฎหมายและจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบการเงินของชาติตะวันตกและชื่อเสียงของเงินยูโรสำหรับรัสเซียนั้นก็ไม่ได้มีทรัพย์สินของชาติตะวันตกในอาณาเขตของตนที่เพียงพอสำหรับการยึดทรัพย์เพื่อตอบโต้ตามสัดส่วนอย่างไรก็ดีในช่วงก่อนหน้านี้นักเศรษฐศาสตร์ก็ได้เคยกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าความสามารถของรัสเซียในการตอบโต้แบบเดียวกันหากผู้นำตะวันตกยึดทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งไว้นั้นถูกลดทอนลงด้วยการลงทุนจากต่างประเทศที่ลดน้อยลงแต่การตอบโต้อาจดำเนินต่อไปได้ด้วยเงินสดของนักลงทุนภาคเอกชนแทนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ